สัตว์ในตำนานครั้งนี้ขอเสนอไซเรนชื่อนี้เป็นนกขนาดใหญ่เท่าคนตัวโตในวัยชกันแต่ที่แปลกประหลาดก็คือมันมีหัวเป็นคนและยังเป็นหญิงสาวที่งดงามเสียด้วยยังไม่พอเล่ากันว่าเสียงของมันช่างหวานชวนหลงไหลเสียอีกช่างเป็นเหยื่อล่อที่ได้ผลจริงๆเนื่องจากว่ามันโปรดปรานเนื้อมนุษย์เป็นพิเศษยามใดที่มีเหยื่อหลงเข้ามามันจะส่งเสียงร้องและเมื่อมันร้องก็ไม่มีมนุษย์คนไหนเสียด้วยที่ได้ยินเสียงร้องไซเรนแล้วจะทนได้ส่วนมากก็กลายเป็นอาหารของมันทั้งนั้นไซเรนมักปรากฏตัวเป็นกลุ่มหาจำนวนแน่นอนไม่ได้เรื่องราวของตระกูลของมันนั้นเอาเข้าจริงๆก็ดูสับสนยุ่งเหยิงว่ากันว่าตามรากเหง้าอันแท้จริงของไซเรนก็คือพลายน้ำเป็นลูกสาวของเทพแห่งแม่น้ำที่ชื่อว่าอากิรัสกับเทพีมิวคนใดคนหนึ่งทำให้นางเป็นนางนิ้มไปโดยปริยายแต่สาเหตุที่นางจะกลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งนกมีเล่าไว้อยู่หลายกระแสเรื่องหนึ่งเล่าว่าเดิมทีนั้นนางไซเรนเป็นนางกำนันของเทพีเปอร์เซโฟเนเมื่อเอดิสมาลักพาตัวนายไปนางตามไม่ทันก็ขอร้องอ้อนวอนให้ซุดประทานปีกให้เพื่อที่นางจะได้ตามเปอร์เซโฟเนได้แต่ในเรื่องนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งว่าไซเรนถูกเทวีดิมิเตอร์สาปด้วยความโกรธว่าไม่ดูแลลูกสาวสุดที่รักของนางเปอร์เซโฟเนให้ดีปล่อยให้เอดิสมาฉุดคล้าโดยไม่ทำอะไรเลยส่วนอีกเรื่องหนึ่งกล่าวกันอีกว่าเป็นพ่อนางเหล่าพรายนี้พากันยืนยันที่จะเป็นพรหมจารีจนทำให้เจ้าแม่วีนัสเกิดอาการโกรธอย่างรุนแรงเลยสาปให้พวกนางกลายเป็นนกส่วนเรื่องความสามารถในการร้องเพลงจนทำให้คนหลงใหลนั้นก็มีอีกตำนานหนึ่งเล่าว่าครั้งหนึ่งในอดีตเมื่อกลายเป็นครึ่งคนครึ่งนกไปแล้วเหล่านางไซเรนพวกนี้หลงคิดว่าตัวเองเป็นพวกที่มีความสามารถทางดนตรีมากร้องเพลงเก่งที่สุดถึงขนาดไปท้าบรรดาเทพีมิวมาแข่งขันกันร้องเพลงเทพีมิวทั้ง9เป็นเทพแห่งศิลปะงานนี้นางพลายมีแต่แพ้กับแพ้ไซเรนถูกเทพีมิวถอนขนปีกเป็นการประจานนางพลายไซเรนอับอายเนรเทศตัวเองไปอยู่ที่เกาะกลางทะเลแถบชายฝั่งอิตาลีตอนใต้และแก้แค้นเอากับกะลาสีเรือที่ผ่านไปผ่านมาโดยไม่มีใครรู้อีกนั่นแหละว่าทำไมไซเรนต้องไปลงเอาที่มนุษย์ถึงกับตามล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายและโดยเฉพาะต้องเป็นชาวเรือเท่านั้นแค่นั้นยังไม่พอยังเล่ากันอีกว่านางพายไซเรนมีความสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นนางเงือกได้อีกซึ่งอกเปลือยคู่นั้นก็จะเป็นสิ่งล่อชาวทะเลให้เข้ามาติดกับกันอย่างง่ายดายไม่ว่าความจริงเกี่ยวกับความเป็นมาของไซเรนจะเป็นยังไงกลับไม่เป็นที่น่าสนใจเหมือนกลวิธีของนางเล่ากันว่าเมื่อไซเรนเห็นเรือมาไกลมันจะรีบบินไปจับแก่งหินที่ใกล้ที่สุดและเริ่มร้องเพลงด้วยน้ำเสียงไพเราะจับใจเพลงของไซเรนเป็นเพลงที่หวานหยดที่สุดได้ยินแล้วรู้สึกถึงความหวังความสดชื่นเหมือนสัญญาแห่งความสุขที่ได้รับจากนางกะลาสีเรือที่ได้ยินเสียงนี้ก็อดใจไม่ไหวลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าภาระหน้าที่ลูกเมียหรือแม้กระทั่งตัวเองรู้อย่างเดียวว่าต้องการเข้าหาผู้ขับขานมากที่สุดกะลาสีลายใดลายนั้นก็ต้องโดดลงมาว่ายน้ำลงมาหาไซเรนยอมกลายเป็นเหยื่อของนางพลายในบัดดลไซเรนจะจับผู้ชายที่หลงเสียงนางประเภทนี้รับประทานเนื้อจนสิ้นทิ้งกระดูกให้กองขาวเต็มเกาะเชื่อไหมว่าเรือที่ผ่านมาในอาณาเขตของนางไม่มีใครรอดสักลายเดียวนางพายไซเรนเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของชาวเรือตราบจนกระทั่งมีเรือ2 ลำที่สามารถหลีกเลี่ยงความโหดร้ายของนางได้ลำแรกเป็นเรือในบังคับบัญชาของวีรบุรุษโอดิซิอุสซึ่งนางแม่มดเซอร์ชีได้เตือนเขาก่อนหน้าที่จะออกเดินทางถึงอันตรายของเหล่านางไซเรนโดยวิธีเอาขี้ผึ้งอุดหูโอดิซิอุสใช้วิธีอุดหูลูกเรือแต่ยกเว้นตัวเองเพราะอยากฟังเสียงนางไซเรนว่าไพเราะจริงสมคำล่ำลือหรือไม่แต่เพื่อความไม่ประมาทเขาผูกตัวเองไว้กับเสากระโดงอย่างแน่นสนิทเพื่อไม่ให้โดดลงไปในทะเลตามเสียงเชิญชวนนั้นกระทั่งพ้นรัศมีทำการของนางไซเรนโดยวิธีนี้จึงทำให้โอดิซิอุสกับลูกเรือผ่านไปได้อย่างโดยดีส่วนลำที่2ของเจสันเรืออาโกของเขาผ่านมาในอาณาเขตของนางไซเรนเช่นกันโดยไม่รู้ถึงอันตรายของเสียงนางเหมือนโอดิซิอุสซ้ำเมื่อเสียงนางไซเรนดังขึ้นบูเตสลูกเรือคนหนึ่งโดนมนต์เสียงเพลงเข้าอย่างจังโดดลงน้ำเป็นคนแรกส่วนคนอื่นกำลังลุกขึ้นเตรียมโดดดีแต่ออเพอุสคว้าพินขึ้นมาเล่นแล้วร้องขับเสียงและท่วงทำนองที่หวานกว่าของนางไซเรนทำให้ลูกเรือที่กำลังจะโดดน้ำชะงักเงี่ยหูฟังดนตรีใหญ่แทนเรือของเจสันก็ผ่านน่านน้ำของนางไซเรนได้อย่างปลอดภัยความล้มเหลวครั้งที่2ทำให้นางพลายไซเรนเครียดจนถึงขีดสุดพากันกระแทกตัวลงน้ำฆ่าตัวตายหมู่กันหมดแต่บ้างก็ว่าเหล่านางไซเรนกลายเป็นหินทุกตนเพราะความเจ็บใจที่มีคนเล่นเพลงได้ไพเราะกว่ายกเว้นตัวที่ชื่อปาเทโนเป
ตัวนี้กระแทกลงทะเลด้วยความโกรธศพของนางไซเรนตนนี้ถูกคลื่นซัดมาเกยตรงชายฝั่งทะเลแห่งหนึ่งคนมาพบก็จัดการฝังให้และบริเวณนั้นต่อมาก็กลายเป็นเมืองเดเปิลส่วนตัวปูเตสที่โดดลงทะเลเพราะหลงเสียงนางกลับไม่ตายทีพีอัลโฟไดคว้าตัวเอาไว้ได้อุ้มเอาไปไว้ที่เกาะลิลิเบอุมในซิซิลีและเทพีอัลโฟไดก็ได้เชยชมสมรักกับปูเตสจนนางให้กำเนิดเด็กชายแก่ปูเตสคนหนึ่งชื่อว่าเอลิกอย่างไรก็ตามแม้ว่าตำนานระยะหลังจะไม่ปรากฏเรื่องของนางไซเรนอีกเลยแต่คำว่าไซเรนก็ยังคงมีใช้อยู่ในปัจจุบันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ